สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนันเด็กฝึกงานจาก Lily House เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากได้มานั่งคุยกับนักเขียนชื่อดังคุณฟริกกี้ครับสวัสดีค่ะฟริกกี้ค่ะนันขอเรียกฟริกกี้แค่ฟริกกี้เลยนะครับพอดีอายุประมาณใกล้ๆกันได้ค่ะแล้วอันนี้ตื่นเต้นไหมครับก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะมือเย็นไปหมดเลยโอเคเพราะครับว่าแอร์หนาวมากจะว่าไปครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เรียกว่าฟริกกี้แบบออกหน้ากล้องแบบ official อ่าจริงๆแล้วtechnically มันก็ไม่ได้ถือเป็นครั้งแรกขนาดนั้นเพราะว่าสมัยที่ยังไม่มีโควิดสมัยเมื่อหลายปีก่อนก็เราก็เคยไปงานหนังสือแล้วก็บางทีก็แบบมีคุณนักอ่านที่แบบเห็นเราแล้วจำเราได้ก็เข้ามาทักบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าคิดว่านักอ่านจากตอนนั้นน่าจะจำเราตอนนี้ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าสมัยนั้นเรายังผมติ่งอยู่เลยสมัยที่เริ่มเขียนนิยายแรกๆตอนนั้นอยู่ม.2ม.3เองค่ะแล้วตอนนี้อยู่ ปี 2ค่ะนานเหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้ก็ดูสิกลายเป็นนักเขียนชื่อดังมีผลงานมากมายหลากหลายเรื่องนะครับเปิดพีตลอดเวลานักแฟนคลับล้นหลามนะเอ่อจะเรียกว่าชื่อดังก็ดูจะเป็น exaggeration เกินไปนะคะจริงๆก็ถือว่าเป็นนักเขียนที่มียอด follow ทวิตเยอะและทวิตโด่งดังจากเรื่อง18บวกดีกว่าค่ะโอเคครับแฟนคลับที่ตามอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าเรื่องอะไรใช่ค่ะงานเขียนที่ฟิกกี้เขียนมาเนี่ยก็มีหลายเรื่องมากเลยงั้นผมขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนแล้วกันเป็นเรื่องแรกที่ผมอ่านคือ Witch Hunt ครับอ่าไสยศาสตร์101ใช่จะบอกว่าช่วงแรกๆที่รู้จัก Lily House แล้วเข้าไปดูในเว็บเนี่ยหนังสือเล่มเนี้ยขึ้นเตะตาตลอดเลยแล้วพอมีโอกาสได้อ่านก็แบบ นักเขียนคนนี้ใช้ได้ขนาดนั้นเลยใช่เป็นแบบ first impression of Freaky เลยใช่ตอนแรกแบบว่าคือจะบอกว่าเอ่อวิชันเนี่ยสำหรับผมมันเหมือนแบบเลยเครปเค้กทุกคนเคยกินเครปเค้กใช่ไหมครับมันจะแบบเป็นเลเยอร์มันก็จะมีความแบบเป็นชั้นๆของมันแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือตอนจบมันเหมือนเป็นแบบราดซอสอะไรสักอย่างลงไปแล้วมันแบบทำให้เครปเค้กอันนี้มันแบบพิเศษขึ้นมาแบบว้าวอยากคุยกับนักเขียนคนนี้มากๆเลย อุ้ยอ่าพูดซะเขินเลยนะคะจริงๆแล้วสำหรับใครที่อยากรู้ว่าชั้นสุดท้ายของ Crepe Cake ที่นันพูดถึงเป็นยังไงนะคะสามารถสั่งซื้อเล่มวิชันได้ที่Lily House เลยค่ะตอนนี้น่าจะมีขายอยู่ที่ Lily House ค่ะมีสต็อกอยู่แล้ววิชันเนี่ยครับมันเป็นเซตติ้งมันคือที่อเมริกาถูกไหมใช่ค่ะ ทำไมถึงเลือกอเมริกาเพราะว่าจริงๆเราตั้งแต่เริ่มเขียนนิยายเลยอะตั้งแต่ม.2เลยอะเราไม่เคยไปโผล่เซตติ้งที่อื่นเลยจนกระทั่งมาถึงเรื่องผู้หญิงชื่อลิซนี่เนี่ยแต่ว่าขอพูดถึงเซตติ้งอเมริกาก่อนคือเราค่อนข้างเป็นคนมีแพชชั่นกับประเทศนี้มาตั้งแต่เด็กคือเอาจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแพชชั่นมาเริ่มตั้งแต่ตอนไหนอาจจะเป็นตอนที่แบบเราดูหนังฝรั่งเยอะแล้วเซตติ้งส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่อเมริกาอะไรแบบนี้ เราก็เลยมีความฝันว่าเฮ้ยอยากไปลองใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศนี้เราสักครั้งอะไรแบบนี้จนกระทั่งม.3สอบติดไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศอเมริกาแล้วตอนม.4ก็ได้ไปก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่แล้วมันก็ได้คุ้นเคยกับวัฒนธรรมคุ้นเคยกับภาษาการใช้ชีวิตกฎหมายบ้านเมืองเอ่ออะไรประมาณนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถไม่ใช่ไม่สามารถสิแต่เรารู้สึกว่า อ่าเราสามารถเขียน setting นี้ได้ดีที่สุดเราก็เลยเลือกที่จะเขียน setting นี้ตลอดค่ะเหมือนมีความเข้าใจกับประเทศนี้มากใช่ถูกต้องประมาณนั้นซึ่งก็ทำให้มีเป็น non fiction เข้าใจไม่ใช่นิยายเรื่องแรกของฟิกกี้ออกมาด้วยอ่ถูกไหมาจากการไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาครั้งนั้นใช่ค่ะจากตอนนั้นที่ไปอเมริกาตอนม.4ตอนนั้นเรายังอายุไม่16ดีเลยอายุ15ตอนที่ไปถึงแล้วก็ไปอายุ16ที่อเมริกาก็ตอนนั้นก็คือมันก็ยังเด็กอะเนาะอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยตั้ง15-16แล้วมันก็พอรู้เรื่องแล้วแต่จริงๆคือเราอะเป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบ ที่เป็นเป็นอำเภอที่ไก่ย่าง5 ดาวเพิ่งจะมาเปิดเมื่อปีที่แล้วอะคือมันแบบ ว้าว ใช่คือมันก็เลยเหมือนกับว่าเราอะค่อนข้างอ่อนต่อโลกในระดับหนึ่งแล้วพอไปถึงตรงนั้นน่ะ
เราไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในประเทศที่เขาไม่มีใครพูดภาษาไทยเลยร้านอาหารไทยไม่มีเป็นเมืองที่แบบเล็กมากมีคนอยู่ไม่ถึง500คนมีครั้งหนึ่งอยากได้ถุงน่องโฮสต์แดดต้องขับพาไปซื้อ2 ชั่วโมงกว่าจะได้ถุงน่องมาคู่หนึ่งมันก็เลยค่อนข้างแบบเป็นอะไรที่ลำบากนิดนึงแล้วค่อนข้างแบบ traumatize ในระดับหนึ่งของเราแล้วเราก็เริ่มเขียนไดอารี่ตอนอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าไม่มีใครคุยกับเราเลย เดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกับไดอารี่นี้ทีหลังนะครับเดี๋ยวเรา ได้ ไปคุย ค่ะ กับวิชันก่อน เลิศ ซึ่งวิชันเนี่ยเซตติ้งมันก็คือเมืองที่ไปแลกเปลี่ยนด้วยป่ะครับ ไม่ใช่ค่ะสำหรับตัวsetting ของวิชันเนี่ยตอนแรกเอ่อมี2ตัวละครหลักก็คืออิซาเบลกับแคลร์เนี่ยตอนแรกเรียนมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียแล้วก็ต้องกลับบ้านเพราะว่าพ่อแม่เสียบ้านของแคลร์อยู่ที่โอเรกอนค่ะอยู่ที่รัฐโอเรกอนแล้วก็ พอกลับบ้านมาก็กลายเป็นว่าอ้าวข้างบ้านมีคฤหาสน์หลังใหญ่ตั้งอยู่เฉยเลย ตอนเราออกจากบ้านไปอเมริกามันยังไม่เห็นมีเลยนี่ทำไมแบบเราจากบ้านไปแค่ปีเดียวเองทำไมคฤหาสน์มันสร้างเสร็จเร็วขนาดนี้อะไรประมาณนั้นเราก็ได้เจอกับอิซาเบลที่เป็นเจ้าของคฤหาสน์ค่ะ อ่าซึ่งโอเรกอนนี่คืออยู่ใต้ของรัฐวอชิงตันอยู่ทางเวสต์โคสต์ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นรัฐที่ได้ชื่อว่าปลอดภัยที่สุดในอเมริกา ใช่มีเมืองหลวงคือพอร์ตแลนด์ ถูกต้องค่ะ โอเคคลิปต่อมาเราคุยกันเรื่องบันทึกเด็กหลงดีกว่าครับเรื่องนี้ก็คือแบบว่าสร้างปรากฏการณ์นะครับ อ่า ได้อันดับ1 non fiction ใน Lily House มา เพราะ ต ว่า ลอดเพราะว่าใน Lily House มี non fiction อยู่เล่มเดียวหรือ2 เล่ม เล่มเดียว เล่มเดียว อ๋อ2 เล่มเพราะมีเวอร์ชันภาษาไทยกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ซึ่ง non fiction นี้ก็คือไม่ใช่นิยายครับเป็นการดัดแปลงมาจากเรื่องจริง เรื่องจริง นี่บันทึกจริง ๆ ของฟิกกี้เขา ใช่ค่ะ ซึ่งผมมีเรื่องจะเล่า เผากันอีกแล้วอ่ะ คือตอนนั้นก็นั่งคุยกันอยู่ แล้วก็แบบฟิกกี้เขาก็พูดมาแบบว่า คอกันอยู่ โทรคุยกันอยู่ โอเค แล้วฟิกกี้ก็พูดมาแบบ เนี่ย เรามีบันทึกอันเนี้ยตอนเขียนตอนไปอเมริกา แล้วก็เขียนทิ้งไว้ใน Word หาไม่เจอเลยแล้วเราก็เลยบอกวิธีหาให้แบบว่าต้องเสิร์ชในคอมต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้ปุ๊บมันเจอแล้วอีก2 อาทิตย์มันก็ขายเล่มเลย รวดเร็วมากเอาจริงๆคือก่อนที่จะโทรคุยกับนันวันนั้นอะเราพยายามตามหาแบบทุกไฟล์เลยกดเข้าทุกไฟล์ก็หาไม่เจอก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยมันอาจจะเป็นโชคชะตาที่ทำให้เราไม่ได้เอาไดอารี่มาขายแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้คุยกันนั้นแล้วก็อ้าวเจอนี่นาเริ่มเหรอขายเหรอ แถมยังแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย ใช่ค่ะอัน เพราะ นี้ ว่าอะไรนะครับ ที่ตัดสินใจเอามาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าจริงๆก็คือหวังว่าถ้าใครเคยได้อ่านบันทึกแล้วจะเห็นว่าไอ้คำว่าบันทึกเด็กหลงเนี่ยไม่ใช่หลงทางนะคะ หลงเธอ แล้ว ก็เลยมีความหวังว่า ถ้าวันหนึ่งได้กลับไปคุยกับเธอ หรือว่าได้เจอเธออีกครั้งอ่ะเราจะเอาบันทึกเล่มนี้ให้เธออ่านอะไรแบบนี้ ก็เลย ลึกซึ้ง ก็เลยแปลเป็นภาษาอังกฤษไว้ ลึกซึ้งมาก ใช่ค่ะ แต่โอกาสที่จะได้เจอเธอหรือได้คุยกับเธอก็น่าจะต่ำกว่า0เพราะว่าบล็อกกันทุกช่องทางเลย ยกเว้น TikTok ที่ยังไม่ได้บล็อก มี TikTok ช่องทางเดียวจริง ทำคลิปคอลแลบเลยครับ ก็ส่วนตัวผมก็อ่านเด็กหลงแล้วก็แบบว่า จะพูดยังไงก็อันนี้ก็อ่านต่อหน้าฟิกกี้เหมือนกันวันนั้นก็โทรคุยกันอยู่เหมือนกันแล้วก็อ่านบันทึกเด็กหลงเนี่ยผมก็ร้องไห้ต่อหน้ามันเลยคือชีวิตมันเศร้ามากทุกคน ๆ คือแบบตอนนั้นจำได้ว่าโทรคุยกันแล้วตกลงกันว่าจะค้างสายไว้แล้วก็แบบต่างคนต่างอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เลยบอกนั้นว่าอ่านบันทึกเด็กหลงสิมันสั้นแบบมันเป็นเล่มเล็กใครที่ซื้อมาแล้วก็จะเห็นว่าน้องแบบเล่มเท่าฝ่ามือหรือว่าเล็ก ใช่ กว่าฝ่า ใช่ มือ ประมาณ ด้วย นั้น ซ้ำแบบมันสั้นนิดเดียว20 นาทีก็อ่านจบแล้วแบบเธอเป็นคนอ่านไวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั้นก็เลยอ่านเลยตอนนั้น แล้วผ่านไปสักพักหนึ่งนันบอกว่าอ่านจบแล้วอยู่มันก็เสียงมันก็สั่นแล้วว่าทำไมมันเศร้าจังเลยแบบทนมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย น้ำตาไหลจริงๆคือส่วนตัวนั้นก็เคยไปแลกเปลี่ยนแต่ไปที่นิวซีแลนด์แล้วแบบว่าประสบการณ์เรามันก็ดีสัก80%มันก็20%ที่มันก็โดนอะไรมาบ้างเหมือนกันแต่ว่าพออ่านของฟรีกี้แล้วมันแบบ เลวร้าย โห เลวร้าย โอ้ 95% ค่ะ ประมาณนั้นก็ประสบการณ์
จริงๆคือถ้าเข้าไปใน Hashtag Twitter Hashtag นักเรียนแลกเปลี่ยน หรือว่านรลปนะคะก็จะเห็นความแตกต่างของชีวิตแต่ละคนมันปัจจัยที่ทำให้ชีวิตของนักเรียนแลกเปลี่ยนแต่ละคนแตกต่างกัน ก็คือการเมืองที่ถูกส่งไปด้วย1อย่างที่2ก็คือนิสัยส่วนตัวของนักเรียนคนนั้น อย่างที่3ก็คือhost family อันนี้เป็นตัวแปรที่สำคัญมาก อย่างที่4คือสังคมรอบข้างในโรงเรียนค่ะเพราะว่าขึ้นชื่อว่านักเรียนแลกเปลี่ยนอะเนาะมันก็ต้องไปใช้ชีวิตในโรงเรียนซะเป็นส่วนใหญ่อันนี้คือFreaky ส่วนตัวแล้วตอนนั้นน่ะเป็นคนพูดไม่เก่งค่อนข้างแบบเป็นเด็กขี้อายนิดหนึ่งแล้วพอไปเจอวัฒนธรรมอเมริกันที่เขาแบบดูแบบดี๊ผงด๊าผางผงผางเป็นคนโผงผางแบบดี๊ด๊ากันเราก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้โฮ overwhelmed มากแล้วแบบคือไปวันแรกอะไปโรงเรียนวันแรกอะปวดหัวจี๊ดเลยเพราะว่าไม่ได้พูดอะไรสักคำพูดไม่ทันเขาเลยบางทีเขาก็ถามว่าเธอมาจากไหนนะมาจากเวียดนามใช่ไหมยังไม่ทันได้ตอบว่าไม่ใช่เลยเขาเดินไปแล้วนี่ก็เลยแบบก็เลยปวดหัวเลย เข้าใจเลยเข้าใจเลย ประมาณนั้นเจอเรา ใช่ แล้วเหมือนกัน ของนั้นตอนที่ไปนี่คือแบบเจอคนถามว่าขี่ช้างไปเรียนไหม อืม อืมโอ แต่ เค ก็คือที่เกิดเป็นบันทึกเด็กหลงขึ้นมา ขอพูดคร่าวๆก็คืออ่าตอนนั้นน่ะฟริกกี้ไปเหมือนกับไปแอบชอบเพื่อนผู้หญิงคนนึง แล้วมันผิดพลาดตรงที่ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหน มันผิดพลาดตรงที่เราไปชอบเขาแล้วเขาไม่ได้ชอบเรา หรือมันผิดตรงที่เราดันไปอยู่ในเมืองที่มันเล็ก แล้วก็เขาก็ไม่ได้ open minded กันขนาดนั้นนึกออกไหม แล้วพอเขามาเห็นว่าเอ้ยไอ้คนนี้ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันชอบผู้หญิงนี่หว่าเขาก็เลยแบบอ้าวอีนี่มันแม่มดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มล่าแม่มดเลยเราก็โดนล่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย วันก่อนกลับก็ยังไม่ไหวโดนบูลลี่ขอบคุณค่ะ เรียนน้ำตาจะไหลก่อน แล้วพอกลับมา ก็เลยมีแบบว่าเรียนไปเรียนมาตามภาษาเด็กไทยธรรมดาเสร็จแล้วก็เข้ามหาลัย มหาลัยนี้ก็สนใจอเมริกาเหมือนเดิม อืมก็ไม่เชิงค่ะ คือเอาจริงๆก็คือ passion คนเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่า แต่อันนี้ก็คือสเปคไม่เปลี่ยน ก็คือชอบผู้หญิงตาฟ้ายังไง ก็ชอบผู้หญิงตาฟ้าแบบนั้น ก็คือ จริงๆแล้วอะเราไม่ได้เรียนตามระบบของเด็กไทย100%คือพอกลับมาจากแลกเปลี่ยนเราต้องซ้ำชั้นใช่ไหมคะโอเค พอเรียนม.4 จบก็ขึ้นม.5 เปิดเทอมม.5 ได้ประมาณ3 สัปดาห์ เราลาออก เพราะว่าอ่าวันนั้นน่ะเดินเข้าไปในห้องวิทยาศาสตร์ อาจารย์บอกว่าหยิบไมโครสโคปให้หน่อยเราก็เลยเปิดตู้แล้วด้วยความแบบโรงเรียนบ้านนอกอะโรงเรียนที่แบบว่าอยู่ตรงข้ามวัดอะค่ะมันก็จะแบบมีสิงสาราสัตว์อะไรเยอะแยะไปหมดในห้องเรียนเนาะนั่นแหละแล้วพอเราดึงไมโครสโคปออกมาจิ้งจกมันตามออกมาด้วยแล้วมันก็ตกใส่เราแล้วเราก็กรี๊ดแล้วก็ช็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วจากวันนั้นมาเราก็รู้สึกไม่กล้าไปเหยียบโรงเรียนอีกเลย ก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่าขอลาออกได้ไหมเดี๋ยวหนูจะสอบเทียบเอาอะไรแบบนี้ ว้าว อันนี้ก็เพิ่งรู้เนี่ย จริงเหรอไม่เคยเล่าเลยเหรอไม่เคย เออนั่นแหละแต่จำก็เลยได้ว่าเคยเล่าหาทาง ว่าช็อกที่โรงเรียนนะแบบไม่ใช่ ใช่ รอบ ใช่ หลายรอบเลยปะ เป็นลมอะหลายรอบแต่ว่าช็อกอะอันเนี้ยคือหนักที่สุดแล้วอะจนแบบช็อกแบบไม่มีสติเลยอะแล้วแบบน้ำตาไหลไม่หยุดแล้วมือแบบ พอ เกร็ง ไปใช่มันเกร็งแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลอะพยาบาลแบบตกใจกันว่าแบบหนูไปทำอะไรมามือจะจีบอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เข้าใจศัพท์ทางการแพทย์เท่าไหร่แต่เหมือนกับว่า มือจีบคือแบบอันตรายเหมือนสมองจะขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยพ่อกับแม่ก็เลยโอเคลูกอยู่บ้านเถอะบ้านเราไม่มีจิ้งจก อืม แปลว่าปีสุดท้ายก็คืออยู่บ้าน พอออกตอน พอ มห้า ใช่ค่ะ ออกตอนมห้าแล้วก็สอบเทียบGED พอสอบผ่านปุ๊บ เรามีเวลาว่างเรารอเข้ามหาลัย ก็เลยตัดสินใจเอาเงินเก็บที่แบบสะสมมาจากการขายนิยายอะไรแบบนี้ ไปเที่ยวรัสเซียคนเดียว ตอนอายุ18เคยเขียน thread เอาไว้ใน Twitter ลองเข้าไปอ่านได้นะคะfreaky/gr เดี๋ยวเราจะถ้าใครหามันนานแล้วเนาะมันใครก็น่าจะหาไม่เจอหรอกเดี๋ยวเราจะรีทวิตขึ้นมาอีกทีวันนี้ละกัน วันที่ตอนออน ตอนออน เออ ใช่ วันที่ออนเดี๋ยวเราจะรีทวิตให้อีกที แล้วทำไมถึงเลือกไปรัสเซียครับ เอ่อเอา สาว ตร ฝรั่ง ง ตาฟ้าเยอะ ๆ พูดแบบนี้ได้ยังไงอะก็พูดเกินไปป้า
ไม่ปฏิเสธ เอาจริงๆก็คือตอนนั้นน่ะเราอยากไปยุโรปคือเราเคยไปอเมริกามาแล้วใช่ไหมแล้วถ้าฝั่งเอเชียก็แบบเคยไปมาแล้วเราก็เลยแบบอยากไปยุโรปบ้างแต่ว่าการขอวีซ่า Schengen น่ะมันลำบากตอนแรกอะจะไปฟินแลนด์ด้วยซ้ำเพราะว่าพี่สาวของแม่อยู่ฟินแลนด์แล้วจะให้เขาแบบช่วยเรื่องวีซ่านู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่ไปมาก็แบบอุ๊ยถ้าจะขอวีซ่า Schengen มันใช้เวลานานอะไรเงี้ยแบบเราอยากไปตอนนี้อะอยากไปเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเออ ไม่สามารถทนอยู่บ้านได้แล้วแม้แต่วันเดียวประมาณนั้นเราก็เลยเข้า Google หาว่ามีประเทศไหนทางฝั่งยุโรปบ้างที่คนไทยสามารถเข้าได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วก็ได้มามีจอร์เจียรัสเซียแล้วก็อะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็เห็นสองประเทศนี้แล้วเฮ้ยรัสเซียน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราไปเที่ยวทั้งทีคนไทยสามารถอยู่ในรัสเซียได้30วันโดยไม่ต้องขอวีซ่านะคะนี่ก็เป็นเหมือนกับว่าไทยกับรัสเซียตอนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนาะรัสเซียก็เลยให้คนไทยเข้าประเทศได้อยู่ได้30วันแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่ได้30วันเราสามารถทำอะไรได้เยอะมากเลยนะดีกว่าแบบว่าเดินเที่ยวไปวันๆแล้วก็แบบเอาเงินไปผ่านเล่นเฉยๆโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจไปหางาน volunteer งานอาสาสมัครเนาะในเน็ตว่าแบบมีที่ไหนเปิดรับอาสาสมัครบ้างแล้วก็ปาก็ได้ไปฟาร์มมันมีเหมือนกับฟาร์มออร์แกนิกแบบให้เราไปเรียนรู้แบบการปลูกผักออร์แกนิกใช้ชีวิตแบบออร์แกนิกเป็นยังไงโดยแบบปลอดสารพิษ100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ก็เลยได้ไปที่เมืองคราสโนดาแล้วก็ได้ไปเรียนรู้พวกเรื่องแบบผักออร์แกนิกนู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็บินกลับมาที่มอสโกแล้วก็ไปอ่านต่อใน thread นะคะ ประมาณนั้น อืมถ้าจำไม่ผิดเวลาฟิกกี้เล่าเรื่องที่ไปรัสเซียให้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับมาจากรัสเซียเยอะมาก ก็ไปดูเอาใน thread นะคะว่ารัสเซียให้อะไรกับเรา ก็ให้จนขนาดที่กลับมาก็เลยมาเลือกเรียนเอกรัสเซียถูกไหมใช่ค่ะพอกลับมาจากรัสเซียแล้วเรารู้สึก move on ไม่ได้เอาจริงๆนะจากตอนนั้นถึงแม้ว่ารัสเซียจะเป็นประเทศเผด็จการที่เคลมว่าตัวเองเป็นคอมมิวนิสต์เนาะเขาก็ยังถือว่าเป็นประเทศโลกที่2บ้านเมืองเขาสะอาดแล้วก็อ่าพวกทราฟฟิกอะไรแบบนี้ถือว่าเข้าขั้นประเทศโลกที่1เลยอ่าแล้วก็เหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมอสโกจังเลยเรา move on จากมอสโกไม่ได้ตอนนั้นถึงขั้นแบบเซิร์ชหาอพาร์ตเมนต์ที่มอสโกว่ามีที่ไหนปล่อยเช่าบ้างอยากไปทำงานที่นู่นนู่นนี่นะคือโอ๊ยเพ้อฝันไปไกลแล้วก็พอได้เวลาเลือกเข้ามหาลัยเนาะตอนนั้นหมดเวลาเล่นละพอเข้ามหาลัยดูเฮ้ยธรรมศาสตร์มีอ่าคณะศิลปศาสตร์เอกรัสเซียศึกษานี่นาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่มันเหมาะกับเรามากนี่แหละที่ใช่ที่นี่แหละคณะที่ใช่นรกที่ชอบ แล้วเรียนมาในปี2แล้วเป็นไงบ้างครับก็ค่อนข้างลำบากไม่ใช่ค่อนข้างลำบากมากๆเพราะว่ามันเป็นโควิดด้วยเนาะเป็นยุคโควิดอะไรแบบนี้เราก็เลยไม่ได้เข้าห้องเรียนกันเท่าไรแล้วด้วยความที่คณะของเรามันค่อนข้างขึ้นชื่อว่ารัสเซียศึกษามันออกแนวเป็น Area Study ก็คือเรียนทุกอย่างเกี่ยวกับรัสเซียตั้งแต่ภาษาภูมิศาสตร์สภาพการเงินอาหารวัฒนธรรมแล้วก็กฎหมายอะไรแบบนี้แล้วยิ่งวิชาที่เป็นภาษา คือวิชาภาษาการที่จะเรียนให้มันเข้าใจแล้วก็ได้ประสิทธิภาพก็คือเราต้องมานั่งคุยกันตัวต่อตัวให้อาเราได้แบบ interact กันอะไรแบบนี้ใช่ถูกไหมแต่อันนี้คือมานั่งเรียนออนไลน์มันก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้คือศัพท์ภาษารัสเซียที่มีอยู่ในหัวคือนับคำได้เลยค่ะ ได้กี่คำครับ อันนี้ขอเวลาไปนับก่อนแล้วกันนะ ก็นอกจากจะรัสเซียเนี่ยนอกจากจะส่งผลให้ไปเรียนเอกรัสเซียแล้วรัสเซียศึกษาถูกไหมก็ยังส่งผลให้เกิดนิยายเรื่องฤทอาธิ์ใช่ค่ะเกิดเป็นนิยายเรื่องผู้หญิงชื่อฤทธิ์มันผิดตรงไหนนะคะอ่านิยายเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกเราแค่รู้สึกว่าอ่าชื่อ Ritz ภาษาอังกฤษRitz ที่เป็นขนมแครกเกอร์ โดนโดนนันแซวอยู่บ่อย ใช่นันชอบแซวแบบอ้าวเจ้าแครกเกอร์อัปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเค ๆเป็นคนแบบเดียวกันเลยครับ ใช่ค่ะRIT แล้วก็ Z เนาะรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อนี้มันเพราะดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าฝรั่งมีชื่อนี้แล้วเขามาชื่อไทยเขาจะชื่ออะไรนะ Ritz อ้าวก็ต้องชื่อ Ritz สิอะไรอย่างเงี้ยอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบ
อ้าวแต่มันเป็นชื่อผู้ชายนะอ้าวแต่เดี๋ยวแล้วทำไมผู้หญิงจะชื่อฤทธิ์ไม่ได้ อ่ก็เลยเป็านชื่อแบบผู้หญิงชื่อฤทธิ์มันผิดตรงไหนคะเป็นเรื่องของนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศรัสเซียเป็นเรียกได้ว่าเป็น genius เลยเพราะว่า IQ สูงมากแล้วก็พูดได้7 ภาษาแล้วก็กำลังเรียนภาษาไทยอยู่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างพูดไทยคล่องตั้งแต่ก่อนมาเลยทั้งที่เรียนด้วยตัวเองนั่นแหละแล้วเหมือน ริทซ์ก็ถึงแม้ว่าจะโตในประเทศโลกที่2ประเทศที่เป็นเผด็จการประเทศที่ประชาชนต้องโหลด Telegram มาใช้เพราะกลัวผู้นำจะแอบอ่านข้อความที่ส่งถึงแฟนนั่นแหละริทซ์ก็ยังเป็นค่อนข้างเป็นคนที่เปิดกว้างทั้งเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องเพศอะไรแบบนี้ริทซ์เป็นคนที่เปิดกว้างมากและอ่ามีเพื่อนบ้าน มาอยู่บ้านโฮสต์เนี่ยโฮสต์มีเพื่อนบ้านเป็นครอบครัวหัวโบราณครอบครัวหนึ่งแล้วลิซก็ได้เจอกับเจ้าจันผู้หญิงไทยตัวเล็กหัวโบราณเหมือนคนแก่ที่ลิซชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นค่ะในส่วนของนักอ่านนะครับ เรื่องนี้คือแบบว่า คือมันแบบว่าสะท้อนมุมมองของนักเขียนลงมาได้ดีมาก แล้วก็แบบว่าได้รับอะไรแมสเซจที่นักเขียนต้องการจะสื่อออกมาได้เต็มที่อ่าภายในรูปแบบที่แบบย่อยง่ายมากๆแล้วแบบว่ามุกแต่ละมุกคือขำแล้วก็แบบ แต่ก็ได้บทเรียนได้เรียนรู้อะไรไปด้วยในการอ่านนิยายเรื่องนี้เป็นแบบเรียกว่าเป็นหนึ่งในถอดบทงานที่ดีเรียนที่ชอบมาก อ่าจริงๆคือเอ่อเรื่องประเด็นเจ็ดสีสังคมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างสนใจการเมืองแล้วก็เรื่องสังคม movement social movement ต่างๆมาตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนไปรัสเซียแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาเรื่องการเมืองแล้วก็ประเด็นสังคมต่างๆมาย่อลงให้มันอยู่ในบริบทที่เข้าใจง่ายที่เราแบบไม่ต้องใช้ศัพท์สูง นึกออกไหมว่าแบบว่าleftist คืออะไร liberty คืออะไรแล้วก็แบบ human rights คืออะไรอะไรถ้าแบบเรามานั่งอ่านแบบนี้เลยมันก็จะน่าเบื่อเนาะเราก็เลยเอามาใส่ในประเด็นของห้องเรียนว่าแบบอย่างเช่นการรัฐประหารก็ถูกเอามาใส่ในห้องเรียนเป็นเหมือนกับการแย่งชิงตำแหน่งเก้าอี้หัวหน้าห้องกันอะไรประมาณนั้นมันก็อย่างที่นันบอกค่ะว่ามันจะย่อยง่ายมากๆแต่ว่าก็ยังเห็นชัดๆอยู่ว่าประเด็นสังคมนี้คืออะไรประมาณนั้นคือเห็นภาพเลยคือแบบว่าตอนอ่านไปถ้าเอาไปให้แบบผู้ใหญ่อ่านก็จะแบบ ก็อาจจะ ก็มีจุกบ้างอะนั้นอืว่ามแล้วก็ก็ก่อเป็นตำนานป่ะตอนนั้นที่นิยายออนแอร์อยู่ก็มีใครบางคนมาเม้นว่าอ่านิยายดีตัวละครน่ารักนะ แต่เขียนออกมาแต่ละอย่างสะท้อนถึงความชังชาติของนักเขียนมากโอ้โหก็มมันขนาดนั้นเลยนะคะ แค่เพราะว่าเรากล้าที่จะพูดถึงปัญหาที่มีในสังคมเราก็ถูกปัดไปเป็นคนชังชาติแล้ว มันขนาดนั้นเลย ก็นั่นแหละครับคือเป็นผลงานที่คนติดตามแล้วก็มาพูดถึงอีกเรื่องนึงดีกว่าซีรีส์ Sweet อ่า sweet เห็นเลยเขามีผลงานเยอะมากเลย แล้วก็ซีรีส์ Sweet เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเล่มแรกเป็น sweet as honey ค่ะ เล่มที่2เป็น sweet as you แล้วก็เล่มที่3เป็น sweet as poison แต่ละเล่มจะให้ฟีลที่แตกต่างกันไปค่อนข้างแบบค่อนข้างสิ้นเชิงเลย3 เรื่อง3ฟีลเลย ของนั้นเคยอ่านแค่ Sweet as Poison แล้วแบบว่าข้ามไปเลยนะ อันนั้นเล่มที่3เลยนะ ก็ เล่มแรกเล่ม2ไม่อ่านนะ อ่านเล่ม3ไปก่อนเลย ก็เหมือนเดี๋ยวค่อยตามเอาโอเค แต่ว่าส่วนตัวคือประทับใจมากคือเหมือนแบบแล้วก็อ่านไปแบบว่าอ่านไปเรื่อยๆแล้วแบบมันมีโมเมนต์หนึ่งตรงกลางเรื่องที่เรารู้สึกว่าอยู่ดีอุทานขึ้นมาว่าความสัมพันธ์ของตัวละคร2ตัวนี้มันขมจังเลยขมเหมือนยาพิษเลยแล้วเสร็จแล้วพออ่านหน้าถัดไปเฮ้ยแต่เขาแบบแต่ในความขมขื่นนี้เขายังรักกันเขายังหวานกันอยู่แบบแล้วอยู่ดีมันก็เอ้ย Sweet as Poison ชื่อเรื่องอ่ะ ใช่ คือฟิกกี้เก่งในเรื่องแบบนี้มากแล้วแบบ ความรู้สึกต่างๆเวลาอ่านอะไรเงี้ยแบบเขาเขียนเก่งมากเลยนะ วาซ่านชมซะเขินเลยเดี๋ยวก่อน ขอเวลาเขินแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆ คือชื่อเรื่องคือหวานเป็นพิษเนาะเล่มแรกอะคือหวานเท่าที่รัก เล่มที่2คือหวานติดหมอ แล้วโผล่มาเล่มที่3เป็นหวานเป็นพิษ คือนักอ่านก็แบบโอ๊ยทำไมมันฉีกจังเลยเล่มที่3แบบจะปิดเซตด้วยความขมแบบนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแต่ละเล่มเนี่ยก็ค่อนข้างแทรกประเด็นทางสังคมเอาไว้ในระดับหนึ่งแบบแนวเราอะเนาะที่เราชอบเขียนเล่มแรกคือประเด็นท้องในวัยเรียนนะคะเป็นคุณแม่วัยใส
แล้วก็ประเด็นแบบทำแท้งเสรีนู่นนี่นั่นอ่าเรื่องที่สองจะออกแนวแบบว่ารักต่างวัยสายตาสังคมอ่าแบบไหนคือผิดแบบไหนคือต่างวัยแบบไหนคือภาคผู้เยาว์ อะไรแบบนั้น พอเล่มที่สามก็เป็นประเด็นยาเสพติด แล้วก็การใช้ชีวิตวัยรุ่นค่ะ ว่าแบบว่าตกลงแล้วคนติดยาเนี่ย เขาเป็นคนเลวจริงหรอ หรือว่าเขาเป็นแค่คนป่วยอะไรประมาณนั้น แต่เราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร เราก็ไม่ได้จะ justify คนติดยาว่าเขาเป็นคนดีหรืออะไรนะคะ เราแค่อยากเสนอในอีกมุมมองหนึ่งว่า เพราะอะไรเขาถึงมาติดยา เพราะว่าคนปกติอย่างเราอย่างฟิกกี้อย่างนั้นเนี่ย ชีวิตเราปกติดีเราแฮปปี้กับการเดินออกไปนอกบ้าน กลับเข้ามาในบ้านบ้านก็เป็นเซฟโซน เราก็ไม่ได้อยากกินยาถูกไหม ถ้าเราไม่ได้ป่วยใครมันจะอยากกินยา อืม ประมาณนั้น โอเคงั้นมาคุยกันเรื่องที่กำลังเปิดพีอยู่ตอนนี้ดีกว่าครับ ได้ค่ะ Seven Patients หรือว่าชื่อไทยคือ Snow White กับคนไข้ทั้ง 7 ค่ะ แค่ชื่อก็ดูแบบ เอ๊ะ จริงๆ คือตอนคิดชื่อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างแบบงงๆ นิดนึง แต่จริงๆ แล้วเนื้อหาประเด็นหลักของเรื่องมันเป็นอะไรที่เราอยากเขียนมานานมากแล้วแบบนานมากจริงๆ ตั้งแต่อยู่ม.3 เลยตั้งแต่ก่อนไปอเมริกาเลยเรารู้สึกว่าอุ๊ยอยากเขียนประเด็นนี้มากๆ มันคือโรคหลายอัตลักษณ์ค่ะdissociative identity disorder ก็คือชื่อย่อว่า DID มันเป็นโรคที่ผู้ป่วยเนี่ยมีหลายอัตลักษณ์แล้วก็หลายตัวตนอยู่ในคนเดียว มันไม่ใช่แค่หลายบุคลิก เพราะว่ามันเป็นตัวตนใหม่ขึ้นมาเลย เป็นตัวตนที่มีชื่อ มีนิสัยใจคอของตัวเอง แล้วก็มีประวัติที่มาความชอบไม่ชอบ แล้วก็ตัวตนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อปกป้องร่างกายนี้จากอะไรประมาณนั้นค่ะ เป็นโรคที่น่าสนใจมาก แต่ว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรายังเด็กแล้วเรายังไม่พร้อมที่จะเขียน แล้วก็จนมาถึงนี่แหละปลายปีที่แล้วรู้สึกว่าโอเคได้เวลาแล้วแหละเราต้องหยิบอันนี้มาเขียนให้ได้ แล้วก็เลยเกิดเป็นSeven Patients ขึ้นมาค่ะ ซึ่งสารภาพว่านันยังไม่ได้อ่าน ก็ไม่แปลกใจ เอ้า เอาทำไมพูดงี้อ่ะ ยุ่งไหนก็กำลังตามรอยฟิกกี้เข้ามหาลัยไปแต่แค่คนละที่โอเค ยุ่งอยู่ครับช่วงนี้ อยากมาเจอกันที่งานบ่อน อ่า นะคะ บอกหมดเลยเข้ามหาลัยอะไร ก็แต่ว่าเท่าที่ฟังเสียงจากแฟนคลับฟิกกี้ที่ผมก็รู้จักก็คือแบบว่าเรื่องนี้ก็ดีอีกแล้ว อะไรนะคะ เรื่องนี้ก็ดีอีกแล้ว เรื่องนี้ก็ดีอีกแล้วฟิกกี้ปากสวยอีกแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เหรอโอเค ก็จริงๆขึ้นชื่อว่าแฟนคลับเขาก็ต้องอวยเนาะ แต่จริงๆก็เราก็รู้สึกว่า เรารู้สึกขอบคุณการมีคนมาอวยมากๆ เพราะว่าโดยส่วนตัว เราเป็นคนที่ self esteem ต่ำมากๆ self confidence คือแทบไม่มีเลยแบบ มีเพื่อนต่างชาติเพื่อนต่างชาติจะแบบทำไมเธอแบบดูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย เธอก็ดีมากแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดแบบมันก็โอเค ก็อาจจะดีแต่มันยังดีไม่พออะไรเงี้ยเหมือนกับว่า เราไม่เคยพอใจในตัวเอง แต่พอมีแบบคุณนักอ่าน อะไรแบบนี้คอยให้กำลังใจมาคอยอวยมาคอยทวิตเล่นกับเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สมบูรณ์แบบถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปถึงขั้นที่เราชอบตัวเองขนาดนั้น ซึ่งจริง ๆแล้ว เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่า คือความโลภของคนมันไม่มีที่สิ้นสุดถูกไหมเราก็แบบอยากจะดีมากกว่านี้ จนถึงขั้นที่เราแบบชอบตัวเองได้ เราไม่รู้ว่ามันจะมีวันที่เราชอบตัวเองมากจริง ๆ หรือยัง แต่ว่าเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีคนเดินไปกับเราก็คือคุณนักอ่านประมาณนั้น คือเห็นเลยว่าฟิกกี้มีฐานแฟนคลับที่แน่นหนาประมาณหนึ่งเลย จากที่ลงไปสัมผัสด้วยตัวเองมาแล้ว ลงไปสัมผัสด้วยตัวเองเลย คือนันเคยไปเป็นแฟนคลับฟิกกี้มาก่อนนี่เหรอ แล้วก็ออกมาดีกว่า อยู่ไม่ไหวหรอกนี่ ไม่เคยได้คุยกับแฟนคลับฟิกกี้2 คน3 คนแล้วกัน โอเค ก็จริงๆก็คือ appreciate ทุกคนนะคะ ทั้งแบบว่าการมีอยู่ของเขาการที่เขามา support งานเรา แล้วการที่เขามาแบบ แค่เขามาอ่านงานเราก็ดีใจมากแล้วแต่อันนี้คือแบบเขาสละเวลามาบอกเราว่าเขาชอบมันแค่ไหนเขาชอบตรงไหน อะไรแบบนี้มันก็ยิ่งแบบโอ้ใจฟูจังเลยรู้สึกแบบเหมือนโดนลูบหัว
ฟิกกี้นี่ชอบเรียกตัวเองใน Twitter ว่าโบนะครับทุกคนโบ ใช่ ที่แปลว่า ค่ะ แปลว่าหมาค่ะ จริงๆก็คือ ทำไมถึงเรียกหมาว่าโบอ่ะ โอ้โห จริงๆประวัติมันค่อนข้างยาวอยู่นะ แต่อย่าพูดถึงประวัติมันดีกว่าค่ะมันไม่สร้างสรรค์เท่าไหร่ โอเค เอาเป็นว่าคนไทยติดเรียกหมาว่าโบ อาจจะเป็นเสียงเห่ามะเออ แป๊บนึงnot all ได้ไหมคนไทยเราไม่ได้เรียกหมาว่าโบ ใช่เหรอ ไม่เคยเรียก เรียกหมาว่าอะไรโกโก้ ก็เรียกว่าหมา จริงเหรอแบบเห็นหมาตามถนนนี่คือไม่ได้เรียกเอ้าโบอะไรอย่างเงี้ยไม่เหรอ น้องหมา จริงเหรอ โอเค not all นะคะจริงๆก็คือแบบคนไทยส่วนใหญ่เขาก็จะชอบเรียกแบบเอ้าโบแบบโบมานี่เร็วอะไรอย่างงี้แล้วเราคือเราอะเป็น dog person เราชอบหมามากชอบหมามากมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเอ่อมีหมาแต่ละตัวก็คือจะแบบหมาจะไม่ค่อยแข็งแรงตลอดเลยนี่ก็ไม่รู้เป็นคำสาปอะไรของบ้านเราหรือเปล่าหรือว่าเราเลี้ยงอะไรผิดพลาดตรงไหนอ่า ก็แล้วเรารู้สึกว่าคือตัวเราอะเรารู้สึกว่าเราเหมือนหมา แต่คนรอบข้างชอบบอกว่าเราเหมือนแมวรู้สึกว่าแบบเอ้าไม่อยากเหมือนแมวอะอยากเหมือนหมา แล้วก็แบบแสดงจุดยืนด้วยการเรียกตัวเองว่าโบฉันเป็นโบเข้าใจไหม มีช่วงหนึ่งโปรไฟล์ Twitter นี่คือก็เป็นตัวเองเป็นลูกหมา ใช่ค่ะมีมันจะมีมาเป็นช่วงๆนะเป็นบางทีก็แบบตัดต่อเอารูปหมาปักมาใส่บ้างแล้วก็เอามาตั้งเป็นรูปโปก็คือเป็นที่ต้องเป็นปักเพราะว่าหนึ่งคือเลี้ยงหมาปักอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นปักที่แก่มากแล้ว10 กว่าปีแล้วก็คือ ถ้าให้เห่านี่เห่าไม่ไหวแล้วนะมันจะได้แค่แบบออกมาแต่ลมแล้วอะ โอ้โห ใช่แก่มากแล้วก็คือเราอะชอบหมาปักมากที่สุดเราเห็นว่ามันอยากบีบแก้มอะไรแบบนี้ แล้วก็มีตุ๊กตาหมาที่ ใช่ เป็นของติดตัว อันนี้ติดมากก็คือไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องเอาตุ๊กตาหมาตัวนี้ไปด้วยตลอดน้องชื่อบีโธเฟนนะคะ เป็นพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดเอาไปเรียนแลกเปลี่ยนด้วย ไปรัสเซียก็เอาบีโธเฟนไปด้วยนี่ เอาน้องมาทำเป็นของแถมด้วย โอ้ย ใช่ใช่ใช่เป็นเข็มกลัดรูปบีโธเฟนค่ะ น่ารักมากเลย แล้วพูดมาเนี่ยจะเห็นว่าในหลาย ๆ เรื่องของฟิกกี้เนี่ยเขาจะสนใจเรื่องจิตวิทยา อ่า บอกได้ไหมครับว่าอะไรทำให้สนใจสปาร์กจอยกับเรื่องนี้ จริงๆแล้วเอาตรงๆมนุษย์ทุกคนจะว่าทุกคนส่วนใหญ่ not all ไว้ก่อนเนาะมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับจิตวิทยาอยู่แล้วถ้าแบบจะบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้สนใจจิตวิทยาขนาดนั้น ก็ลองดูว่าคุณชอบทำแบบทดสอบหรือเปล่า เวลามีแบบทดสอบมาในเน็ตว่าอะไรนะอ่าเรามาดูกันว่าคุณทายนิสัยจากวันเกิดทายนิสัยจากราศีนู่นนี่นั่น แค่คุณสนใจเรื่องนั้นก็คือแปลว่าคุณสนใจจิตวิทยาแล้วค่ะ จริงๆ คือมนุษย์เรียกได้ว่าทุกคนดีกว่า ทุกคนน่ะตามสัญชาตญาณแล้วเราจะมีความเป็น self involved อยู่ในตัวก็เหมือนกับว่า เราจะชอบแล้วก็ให้ความสนใจในอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวเรานึกออกไหมเวลาสมมติว่าเราไปเที่ยวเล่นเครื่องเล่น แล้วเขาแอบถ่ายรูปเราไว้ แล้วพอตรงทางออกเนี่ย เราเห็นรูปเราวางอยู่เราก็จะเฮ้ยรูปเรานี่นาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็หลักการนี้ใช้ได้กับคำถามที่ว่ามนุษย์มีเอมพัซซีต่อสิ่งมีชีวิตแบบไหนบ้างด้วยนะคะ ก็คือลองสังเกตดูว่า ระหว่างมันฝรั่งกับหมา โอเคอันน่าจะต่างกันเกินไปเอาใหม่ ระหว่างหมากับไส้เดือน มนุษย์จะมีเอมพัซซีต่อตัวอะไรมากกว่ากัน ก็ต้องตอบว่าหมา แล้วพอค้นดีฟลงไปว่าเพราะอะไรถึงตอบว่าหมา มันเป็นเพราะว่าหมามีความใกล้เคียงกับตัวเรามากกว่าไส้เดือน ลองนึกดูก็คือหมามีตาสามารถเดินได้ มีขา แล้วก็สามารถแบบเชื่อฟังคำสั่งเราสามารถแบบฟังที่เราพูดได้มันเหมือนเราอะคอนเน็กกับมัน เพราะว่ามันอะเหมือนเราตัดมาที่ไส้เดือนไม่มีอะไรเหมือนเราเลย เราก็เลยไม่ได้มีเอมพัซซีต่อมันมากขนาดนั้นนะ แต่ทำฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนนี่ก็ได้เงินดีนะครับ เอาจริงเหรอคะ กับรังสิตไปเดี๋ยวเริ่มเลย ขุดดินเลย เนี่ยละ ช่วงนี้ ตั้ กำลังร้อน ป็คโด เงิน ได้เขาขายขี้ไส้เดือน จริงเหรอ ใช่ใช่ โอ้เลิศเลยอะโอเค เรามาถึงเรื่องนี้กันได้ยังไง ก็โหแบบฟังเวลาฟังฟริกกี้พูดเรื่องนี้แต่ละรอบก็คือแบบทุกรอบก็คือจะแบบว้าวแบบอ้าปากค้างตาโตคือแบบเฮ้ยมันค้นเป็นลึกมากแล้วแบบคิดดูสิว่า คนลึกขนาดเนี้ยแล้วพอเอาไปใส่ในนิยายอ่ะคิดดูสิมันเลยทำให้งานของฟิกกี้มีคุณภาพมากๆเลย เอิ่ม เอาอีกแล้วทำเขินอีกแล้วตาบ้า
เฮ้ยแต่พูดถึงเนี่ยงานยังไม่หมดแล้วยังมีงานให้พูดอีกมีล่าสุดมีขายเรื่องอะไรนะ Our Moonlight Our Moonlight ใช่ค่ะ ใต้แสงจันทร์ของเราสองคนชื่อยาวเนาะถือว่ายาวไหม ยาวอยู่ ประมาณนั้น ก็คืออันเนี้ยเป็นนิยายเรื่องแรกที่เราเขียนหลังจากที่กลับมาจากอเมริกาค่ะ ตอนแรกอะ หลังจากกลับมาจากอเมริกาเราเป็นซึมเศร้าเนาะถ้าใครได้อ่านบันทึกเด็กลงก็จะได้รู้ว่าเป็นเพราะอะไรที่มันทำให้เราเป็นซึมเศร้าแบบนี้ แล้วตอนนั้นปัญหาหนึ่งของโรคซึมเศร้าคือ ไม่มีสมาธิโฟกัสกับอะไรเลย จากตอนแรกที่เราแบบสามารถแบบนั่งอ่านหนังสือได้แบบเป็นเล่มๆ ตอนนั้นไม่สามารถทำได้เลย อ่านนิยายเรื่องไหนก็ไม่จบ มันเหมือนแบบโดน distract ไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมันสูญเสียตัวตนนะ กับคนที่เขียนนิยายมาตั้งแต่อายุ14อะ13-14แบบเนี้ยแล้วจนมาแบบอ้าวอยู่ๆมันเขียนไม่ได้อะมันเหมือนคนที่วาดรูปมาตลอดแล้วอยู่ๆข้อมือหักอย่างเงี้ย มันก็เหมือนรู้สึกว่าอ้าวถ้าเราทำสิ่งนี้ไม่ได้ แล้วเราจะเหลือคุณค่าอะไรล่ะอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจเอาความทรมานณตรงนั้นน่ะของการเป็นโรคซึมเศร้าอะมาใส่ในนิยาย แล้วก็ได้เขียนเรื่องนี้จนจบขอบคุณนักอ่านทุกคน ที่มาช่วยผลักดันตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นปัญหาสุขภาพคือแบบหนักมากจริงๆ นอนก็ไม่หลับ ไม่สามารถเขียนไม่สามารถอ่านอะไรได้เลย ประมาณนั้นก็ อืม เกิ ฟั ด ง เป็นเรื่องนี้ขึ้นมา ฟังเรื่องนี้ที่ไรก็ซึมอีกแล้ว ดู emotional เนาะ กับเรื่องแบบนี้ โอเค ก็คือที่นันอะประทับใจกับในฟิกกี้มากกว่าที่เขาเขียนงานออกมาได้เยอะแล้วคุณภาพดีขนาดเนี้ยก็คือเขาเขียนตั้งแต่13-14อ่ะ ใช่ เขียนตั้งแต่13-14 13-14นั้นยังแบบร้องเพลงในห้องน้ำเล่น นี่ก็ร้องเพลงในห้องน้ำตอนนี้ก็ยังร้อง ตอนนี้ก็ยังร้อง ก็จริงๆ คือเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่แบบยังอ่านหนังสือไม่ได้ แม่ก็เอาเรื่องสั้นขายหัวเราะมานอนอ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบพวกการสร้างเรื่องราวนู่นนี่นั่นแล้วที่โรงเรียนอะมันจะชอบมีอะไรนะในวิชาภาษาไทยเขาจะชอบให้เขียนจงบรรยายภาพเคยเรียนปะ ไม่เคย ไม่เคยเจอเลยเหรอแบบ ไม่ จ เค ง ย บรรยายภาพสมมติเขาให้ภาพทุ่งนามาใช่ไหมแล้วก็คน2 คนอย่างเงี้ยเขาก็จะเขียนว่าจงบรรยายภาพแล้วก็ให้เป็นบรรทัดมา ไม่เคย ค่อยเราแต่งเรื่องราวขึ้นมาเอง แล้วเราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบอันนี้มากเลยอะเราชอบแบบการได้คิดเรื่องราวขึ้นมา การได้ทำให้แบบภาพหนึ่งอะมันมีสตอรี่อะไรแบบเนี้ยจนอายุ13เราก็ลองเขียนนิยาย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากเลยคือเอาจริงๆคือเป็นคนแบบไม่ได้ชอบเรียนขนาด หมายถึงชอบที่จะเรียนรู้ แต่ไม่ได้ชอบการนั่งในห้องเรียนน่ะแล้วคือการศึกษาไทยอะเนาะเราต้องนั่งในห้องเรียนแบบ7-8 ชั่วโมงต่อวันน่ะไม่รวมพักกลางวันอีกนะแล้วก็มันก็แบบทรมานเนาะแต่พอกลับบ้านมาเปิดโน้ตบุ๊กเขียนนิยายแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยความเหนื่อยทั้งวันที่ผ่านมามันเบาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเขียนมาตลอดค่ะ ตอนแรกคือเขียนเพราะว่าเครียดจากที่โรงเรียนก็เลยหาที่ระบายเฉยๆ แต่ต่อมาก็อุ้ยสนุกเริ่มมีแฟนคลับ เริ่มมีนักอ่านมาติดตาม เราก็รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราชอบทำจริง แล้วตอนนั้นที่เริ่มเขียนอะไรทำให้เริ่มเขียนเพราะว่าอย่างส่วนตัวนั้นก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือแบบว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วเหมือนกันที่บ้านก็หนังสือเยอะมาก แต่ว่ามันไม่มีโมเมนต์ที่มันแบบว่า ๆ อืม จะเขียนนิยายอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้หน่อย อาจจะเป็นวัยเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นปะ อายุ13-14นี่เริ่มจะแตกเนื้อสาวแล้วมันก็เริ่มสนใจromance คือจริงๆฟริกกี้แบบ start with romance นะคะตอนนี้แบบเขียนแบบเสียดสีสังคมจิตวิทยานู่นนี่นั่นแล้วก็จริงแต่ว่าสมัยตอนแรกนู้นน่ะก็ยังแบบวัยเบียวอะเนาะแบบชอบอ่านนิยายแบบรัก romance อะไรแบบนี้ แล้วจำได้ว่ารู้สึกว่าเห็นผู้หญิง2 คนอยู่ด้วยกันแล้วเฮ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจริงๆแล้วเราอะชอบผู้หญิงมาตั้งแต่เด็กแล้วจำได้ว่าตอน3 ขวบแอบชอบครูพี่เลี้ยง อุ้ย ก็ชอบผู้หญิงมาตลอดเอ่อจนมาเหมือนตอนนั้นดูละครมั้งย่าเปิดละครแล้วเห็นนางเอกกับตัวร้ายยืนอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเขาก็ทะเลาะกันนี่แหละแต่ภาพในหัวเราอะคือเขาก็เหมือนกำลังแบบบอกรักกันอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ย โอ้โหเขินมากจนหูฟังหลุดเลยนะ อุ๊ยเขินอะโอเค ประมาณนั้นเราก็เลยแบบ เอามาแต่งเป็นนิยายให้มันเป็นเรื่องราวให้แบบผู้หญิง2 คนเขาได้รักกันจริงๆเลยแต่คือสมัยนั้นอะมันกี่ปีมาแล้ว
7-8 ปีมาแล้วไหมตั้งแต่ฟิกกี้อายุ13อะฟิกกี้เท่าไหร่อ่ะตอนนี้ฟิกกี้อายุ20จะ21อะ 8 7-8 ปีสมัยนั้นน่ะ ไม่เป็นที่ยอมรับเลย แม้แต่ชายก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับเรารู้สึกว่าแบบเราต้องอยู่ในมุมมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง แต่ก็คือถือว่าเรามาไกลมากเลยนะ Lily House ก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนวงการนิยาย WLW จริง เพ อื ราะว่าม ส่วนตัวนั่นน่ะถ้าคนจะพอรู้หรือไม่รู้ก็ตามเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือนั้นเพิ่งรู้จัก Lady House ได้มาประมาณเนี่ยครบปีพอดี ซึ่งตอนที่เจอก็แบบ โอ้ว้าว เว็บไซต์นี้มัน โอ้หนังสือเยอะเลย ก็นึกตอนแรกที่เข้ามาก็แบบ เอ้ย มันก็ต้องจะเป็นวงการใหญ่ ๆ เหมือนแบบที่เราเห็นกันทั่วไปอะไรอย่างนี้ แต่พอได้เข้ามาสัมผัสจริง ๆ แล้วแบบเป็นวงการเล็ก ๆ ที่อบอุ่นมาก แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน อืม ใช่ไหม อืม รู้จักแต่ว่าพอมันเล็กมากแล้วรู้สึกว่าคนนั้นก็รู้จักคนนี้เดี๋ยวคนนี้ก็ ใช่ๆเป็นวงการที่เล็กมากจริง ๆ ค่ะ ก็เลยแบบไม่อยากให้มันมีคอนฟลิกต์อะไร เพราะว่าเนาะวงการเราก็มีอยู่แค่นี้อะไรเงี้ย ใช่ เราก็อยากให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการขัดแข้งขัดขากันเอง แต่มันก็ อืม ก็มีบ้างมันก็เลี่ยงไม่ได้เป็นธรรมชาติของมนุษ ใช่ ย์ ในทุกสังคมมันก็ต้องมีความขัดแย้งอะเนาะ ไม่งั้นก็จะไม่เกิดความก้าวหน้า เอาแบบนี้ดีกว่า ใช่ ความขัดแย้งทำให้เกิดการก้าวหน้าในทุกสังคม รัฐบาลถึงมีฝ่ายค้าน ใช่ แต่ฝ่ายค้านก็น้อยเหลือเกิน เสนออะไรไปไม่เคยผ่านเลย เสียงน้อยมาก งง อืม แล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับว่าฟิกกี้เขียนเยอะมากเขียนเก่งมากเนี่ยฟิกกี้มีอะไรจะแนะนำคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่แล้วแบบอยากจะลองเขียนนิยาย หรือว่าเขียนนิยายอยู่แล้วอยากมีอะไรจะปรับปรุงหรือได้คำแนะนำเพิ่มเติมจากมืออาชีพไปบ้างครับ โอ้โห อย่าเรียกมืออาชีพเลยค่ะ เรียกแบบนี้รู้สึกอายตัวเอง เรียกผู้มีประสบการณ์และยาวาน โอนเคจริงๆแล้วก็คืออยากให้อ่านเยอะๆนะคะ อ่านให้เยอะจนกว่า อ่านให้เยอะเขียนให้เยอะจนกว่าเราจะเจอสำนวนของตัวเอง ก็คืออ่าหลักการเหมือนกับการพูดภาษาอังกฤษนี่แหละ ก็คือพูดยังไงให้มันได้ใช่ไหม ก็คือฟังให้เยอะแล้วก็พูดให้เยอะ แบบมันไม่สามารถทำอย่างเดียวได้ค่ะนึกออกไหม ถ้าเราฟังเราก็ต้องพูดด้วยเพื่อที่เราจะได้แบบพูดให้มันเก่งขึ้น การอ่านการเขียนก็เหมือนกัน อ่านให้เยอะเข้าไว้ แล้วก็เขียนให้เยอะพอๆกันแต่อย่าไปก๊อปก๊อปอะไรใครมานะ ก๊อปแบบนั้นโดนนะ ก็อ่านให้มันเยอะแล้วก็เอามาปรับใช้กลั่นกรองจนกว่ามันจะตกตะกอนมาเป็นสำนวนของตัวเองค่ะ นั้นว่าการอ่านเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่เรื่องการเขียนด้วยเพราะว่าอย่างนั้นนันถนัดการพูด แล้วการอ่านทำให้เราคิดคำศัพท์ได้เร็วขึ้นทำให้เราไปต่อได้อะไรเงี้ย ใช่ ซึ่งอ่านเยอะๆดี ซึ่งเราก็ว่าคนที่มาฟังคลิปนี้อยู่พอดคาสต์นี้อยู่ก็ทุกคนก็น่าจะอ่านกันเยอะประมาณพอสมควรแหละ ใช่ เราก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกัน โอเคแล้วก็โอเคเราพูดถึงนิยายมาแทบจะหมดของเขาแล้วแบบขออีกสักเรื่องหนึ่งเรื่องที่กำลังออนแอร์ตอนนี้ครับ เรื่องที่กำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้นะคะใครที่ได้ลองเข้าไปอ่านแล้วก็อาจจะตกใจกับปกนิดนึงว่าเฮ้ยมันดูแบบมีความรุนแรงหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบนี้ จริงๆเราก็ไม่นะคะฟริกกี้ไม่ได้ถนัดใช้ความรุนแรงอะไรแบบนั้นอยู่แล้วโอ้ย อ่าจริงๆคือมันก็มีความรุนแรงในระดับหนึ่งที่ต้องติด trigger warning เอาไว้ แต่ว่ามันก็ไม่สำหรับฟริกกี้นะสำหรับฟริกกี้คิดว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น มันเป็นเรื่องการหยิบทฤษฎี double ganger ขึ้นมาเขียนมาแบบใส่สตอรี่ให้ทฤษฎีนี้ ก็คือทฤษฎีdouble ganger เนี่ยก็คือบอกไว้ว่าบนโลกเนี้ยจะมีอีก7 คนที่หน้าตาเหมือนกับเราเป๊ะเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นญาติกับเราไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาใดๆของเราเลย 7เลยเหรอ 7 คนเลยค่ะ โห มันจริงๆแล้วมันมีเว็บไซต์ด้วยนะ มันมีเว็บไซต์ให้เราอัปโหลดรูปตัวเอง แล้วAI มันก็จะค้นหาคนที่เอารูปตัวเองมาอัปโหลดไว้เหมือนเราอะแล้วหาคนที่หน้าตาเหมือนเรา คือคนได้เจอ doppelganger ของตัวเองในเว็บไซต์นี้เยอะมากสำหรับใครที่อยากลองก็สามารถลองได้นะคะ แต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าการอัปโหลดรูปตัวเอง รูปหน้าตัวเองลงไปในเว็บที่เราไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้อันตรายหรือเปล่า แปลว่าฟิกกี้ก็ยังไม่ได้อัพโหลดถูกไหม ไม่กล้า แล้วก็ไม่อยากเจอ doppelganger ของตัวเองด้วย รู้ไหมว่ามันมีตำนานหนึ่งบอกไว้ว่า ถ้าเจอแล้วตาย ใช่ ถ้าเจอ doppelganger อะเขาจะต้องมาตามฆ่าเรา หรือไม่ก็เราก็ต้องฆ่าเขาก่อนเพื่อให้เหลือไว้แค่คนเดียว แล้วมีตั้ง7 คน
เอาละสิมือเปื้อนเลือดเลย serial อืม killer ประมาณนั้นใช่แล้วก็ ยังไม่อยากสปอยตอนจบเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะเล่าในแนวของในมุมมองที่เป็นออกแนวเหมือนเขียนบันทึกเนาะเหมือนตัวเอกมาเขียนบันทึกแล้วเราก็มานั่งอ่านบันทึกเขา แล้วก็เรื่องก็จะดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ออกแนวแบบ slow burn นิดนึงนะคะ พูดถึงเรื่องหนังสือมาเยอะแล้วมาขอคุยเรื่องส่วนตัวขึ้นมานิดนึงแล้วกัน ได้ค่ะ ช่วงประมาณเดือน2 เดือนที่แล้วเห็นแบบว่าจนถึงช่วงปีใหม่อะเห็นทวิตว่า อก เห็นท หั วิต ก บ่อยอกหัก อ่า เป็นยังไงบ้างครับเผื่อแบบว่าคุณผู้ฟังก็สนใจแล้วก็เป็นห่วง โหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะถามแบบอาหารที่ชอบหนังสือที่ชอบเลย ถามมาเรื่องนี้เลย โอเคได้ค่ะจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบปิดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว ก็ใครที่ follow ทวิตฟิกกี้ไว้ก็จะเห็นตลอดเนาะไม่ว่าวันหนึ่งฟิกกี้จะทำอะไรก็จะทวิตตลอด แต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นช่วงนั้นน่ะตอนนั้นเป็นวันคริสต์มาสแล้วอย่างที่ทุกคนรู้ว่าฟิกกี้แบบสเปคผู้หญิงคือตาฟ้า แพ้ผู้หญิงตาสีฟ้า ก็เราเจอกับผู้หญิงชาวฟินแลนด์คนหนึ่งในวันคริสต์มาสแล้วคือทุกอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบว่าประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศมันเป็นบ้านเกิดของซานต้าเขาก็เลยให้ความสำคัญกับวันคริสต์มาสมากแล้วการที่เขาอยากไปเดทกับเราในวันคริสต์มาสอะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราสำคัญกับเขาขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็ก็ตอนแรกก็ไปเดทกันเดทปกติจริงๆนี่คือแบบไม่ใช่คนแบบไปเดทบ่อยขนาดนั้นเลยนะจริงๆเป็นคนแบบค่อนข้างขี้อายในระดับหนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้ไปเดทแต่กับคนเนี้ยเขาดูใจดีมากเขาอายุ30แล้วอันนี้ขอพูดหน่อยเขาอายุ30เขาห่างกับเรา10 ปีแล้วจริงๆเราชอบผู้หญิงแก่กว่าอยู่แล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเรามีความเป็นเด็ก เราก็เลยอยากได้คนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อย แล้วก็สามารถเทคแคร์เราได้ในเรื่องเล็กๆ อย่างเช่นแบบไปกินข้าวด้วยกันก็คอยหยิบช้อนซ่อมให้จริงๆเราต้องการแค่นั้นจริงๆนะไอ้เรื่องใหญ่ๆการซัพพอร์ตใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ต้องการเลย แล้วก็ จริงๆแล้วเราค่อนข้างเป็นคนที่มี trust issue ในระดับหนึ่งเราจะค่อนข้างแบบเชื่อใจคนยากถ้าเข้ามาในมุมมองของเพื่อนนะเข้ามาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยจะโอเคจะเชื่อใจเลยแต่ถ้าแบบมาในแนวของคนคุยอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเชื่อใจใครเท่าไหร่แต่กับคนนี้เหมือนเขามาเพื่อแบบแหกทุกโค้งเลยอะ มาเพื่อแหกทุกกฎที่เราตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คืนนั้นคือก็เหมือนไปเที่ยวผับด้วยกันด้วยความที่มันเป็นวันคริสต์มาสเนาะเขาแบบอยากฉลองอะไรอย่างงี้โอเคก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้วก็แบบเมามั้งตอนนั้นเราเมาแล้วปกติอะเราไม่ใช่คนที่จะตามใครไปง่ายขนาดนั้นแต่คือเหมือนคนนี้เขาทำให้เรารู้สึกเซฟมากๆเขาบอกว่าไปนอนห้องเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคอนโดเขาอยู่แถวนั้นแต่เขาเช่าคอนโดนึกออกไหมเขาเป็นนักท่องเที่ยวเนาะก็แต่พอตื่นเช้าวันต่อมาตอนที่เขายังไม่ตื่นอะเราแอบออกจากห้องไปก่อนเพราะว่าเรียกว่าไงดีเราเป็นคนที่ชอบเรื่องจิตวิทยามากใช่ไหมแต่มันก็เหมือนกับมนุษย์ทุกคนน่ะที่พอเป็นเรื่องของตัวเองแล้วเราจะถึงทางตันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะครับอันนี้กล้าใช้คำว่า not มา all เลยอันนี้ not all ไม่ได้แล้วเพราะมัน all จริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราหนีออกมาทำไมมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเห็นหน้าเราตอนตื่นนอนเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สวยนึกออกไหมก็คืออย่างที่บอกว่าเราเป็นคนไม่มี self confidence หรือว่า self esteem อะไรเลยไงแล้วเขาก็เลยเหมือนการที่เราหนีออกไปในเช้าวันนั้นน่ะมันทำให้เขาคิดไปว่าเราไม่ได้ชอบเขาทั้งที่ความจริงแล้วเราคลั่งเขามากแบบคลั่งรักแบบฉันไม่เคยคลั่งรักใครขนาดนี้มาก่อนอะแล้วคือสิ่งที่ทำให้เราเสียใจที่สุดก็คือเราไม่ได้พูดต่อหน้าเขาไม่ได้พูดออกไปตรงๆว่าเราชอบเขามากนะแล้วเราก็เหมือนเราไม่ได้อยากให้คืนวันคริสต์มาสคืนนั้นมันเป็นแค่ช่วงเวลาดีๆที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนึกออกปะเราอยากอยู่กับเขาจริงๆนะตอนนั้นเลยเงี้ยเรารู้สึกว่าการได้อยู่กับเขามันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อใจเขาได้เขาเป็นแบบไม่กี่คนเลยที่เจอกันแค่วันเดียวก็รู้สึกว่าฉันสามารถเชื่อใจคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่เลยคนนี้เลย
เอ่อใช้คำว่าใช่เลยได้ไหมมันก็ยังไม่ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานกว่านั้นแต่เรารู้สึกว่ามันเกิดเป็นความคิดขึ้นมาในหัวว่าถ้าเราได้รู้จักกันมากกว่านี้ก็คงดีอะไรประมาณนั้นอืมก็ก็เป็นบทเรียนให้รู้นะคะว่าชีวิตมันสั้นอ่าซื่อตรงต่อความรู้สึกตัวเองเถอะอย่ามัวแต่เล่นศักดิ์ศรีเล่นแง่อะไรเลยสงครามประสาทมันไม่สนุกหรอกก็คืออืมแบบเผาดีไหมอะไรพูดมาสิลองสิก็ที่บอกว่าพอเสร็จแล้วเขาก็ไม่ตอบอะไรงี้ปะอ๋อ แล้วก็วันถัดมาก็เลยไปเที่ยวผู้หญิงคนอื่น จริงๆคือเรื่องที่มันจบลงก็คือนั่นแหละค่ะจบลงอย่างที่นันพูดนั่นแหละคือเหมือนกับว่าพอผ่านไปแป๊บหนึ่งขอเล่าก่อนว่าอ่ะระหว่างนั้นเราไปเที่ยว Dream World ไปกับเพื่อนแต่เราอยากให้เขาไปด้วยมากเลยนะเพื่อนก็บอกว่าทักไปชวนสิเราก็แบบบ้าเหรอมันเสียศักดิ์ศรีนะแบบฉันจะทักไปชวนได้ยังไงฉันเสียศักดิ์ศรีแบบถ้าเขาอยากไปเดี๋ยวเขาก็เขาเรียกว่าอะไรถ้าเขาอยากไปเขาก็ต้องมาขอไปด้วยเองแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนก็แบบอ้าวก็แกไม่บอกเขาว่าแกจะไปแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าแกจะไปนี่ก็แบบมันก็จริงเนาะอืมแล้วคือพอเราลง Story Dreamworld อะเขาก็มา reply Story เราบอกว่าน่าสนุกจังเราก็กรี๊ดเลยกรี๊ดอยู่บนเครื่องเล่นตอนนั้นคือไม่ได้กรี๊ดเพราะแบบหวาดเสียวหรืออะไรกรี๊ดเพราะเขาตอบแชทเพราะเขา reply Story มาอืมแล้วตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราทักไปชวนเขาก่อนมันก็คงดีเนาะอะไรเงี้ยนี่อะไรก็เลยเราถึงได้บอกไงว่าสงครามประสาทมันไม่สนุกคือชีวิตมันสั้นอยากชวนใครไปไหนหรือว่าอยากทำอะไรก็ทำไปเลยการที่เราชวนแล้วก็คือเราทำในส่วนของเราแล้วนึกออกไหมเขาจะตกลงหรือว่าเขาจะไม่ตกลงมันก็เป็นส่วนของเขาแล้วแต่ว่าเราได้ทำแล้วไงแล้วพอ พอน่าจะคืนนั้นเลยแหละน่าจะคืนนั้นเขาก็ทักมาถามว่าอยากแฮงเอาต์ด้วยกันอีกไหมแบบอยากมาเจอกันอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาชวนเราอ่าแล้วเราก็บอกโอ๊ยเราก็ต้องตกลงสิใครมันจะไม่ตกลงแล้วข้างรักเขาขนาดนั้นน่ะตอนนั้นน่ะก็ก็แบบโอเคตกลงกันนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ๆเขาก็มาบอกว่าเขาไปไม่ได้แล้วแบบไม่ใช่คืนนี้อะไรเงี้ยเขาแบบ แล้วเขาเป็นคนชอบตอบสั้น อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแบบ age gap หรือว่า generation gap อะไรนึกออกไหมถึงแม้ว่ามันจะห่างกันแค่10 ปีแต่มันคนละ generation แล้วนะนึกออกไหมนึกออกนึกออกนี่เรา gen เดียวกันปะใช่ โอเค gen เราคือ gen Z เนาะใช่แหละ ค่ะแต่เขาคือ gen Y อ่า นั่นแหละก็คือมันแบบมันเป็น generation ที่แบบคนละ gen กันแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันตรงนั้นเขาเป็นคนตอบแชทสั้นมากๆนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยเขาไม่อยากคุยกับฉันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหรือบางทีก็ตอบแค่อีโมจิอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่แคร์แล้วเราจะไปแคร์ทำไมโอ้ตอนนั้น fierce เนาะตอนนั้นมีความ โอ้ fierce โหมากเราก็แบบออกไปกับผู้หญิงคนอื่นเลยแล้วก็ลง story แบบจงใจลง story ให้เขาเห็นด้วย แต่จริงๆแล้วผู้หญิงที่เราออกไปด้วยคืนนั้นน่ะเป็นแค่เพื่อนกันแล้วก็จงใจลง story ให้เขาเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเขาก็เลย unfollow IG เราเลยพอเขาเห็น story เขาก็ unfollow story ไม่ใช่ unfollow IG เลยค่ะจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติแหละเนาะถ้าเป็นเราคือเราบล็อกด้วยแต่นี่เขาก็ยังใจดีเขาก็ยังแค่แบบว่าแค่ unfollow เฉยๆตอนนั้นก็เฮิร์ตแบบเฮิร์ตเลยคือไม่เคยจะบอกว่าไม่เคยอกหักขนาดนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าตอนอยู่อเมริกาก็อกหักในระดับหนึ่งแล้วแต่ก็คือตอนนั้นเหมือนคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างตามหาความสัมพันธ์ที่ toxic เพราะว่าเหมือนกับตัวเราค่อนข้าง full of self loathing เนาะก็คือแบบมีความเกลียดตัวเองเยอะเราเกลียดตัวเองค่อนข้างมากลึกๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับคนดีๆแบบเนี้ยเราก็เลยจะชอบแบบไปชอบ ผู้หญิงแบดแบดชอบผู้หญิงที่ไม่ชอบเรากลับชอบผู้หญิงที่เก็บยิ่งเกลียดเรายิ่งดีอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาเจอคนเนี้ยอย่างที่บอกเขาแหกโค้งเขาแหกโค้งจริงๆเขาดีมากๆดีแบบที่ว่าเราไม่เคยเจอใครที่ดีกับเราขนาดเนี้ยคือถ้าเป็นปกติเราเจอคนดีขนาดเนี้ยเราหนีแล้วนะเออไม่ไว้ใจคือวิ่งหนีใช่ไม่ไว้ใจคือหนีเหมือนกับว่าเราเกลียดตัวเองมากจนเราไม่เชื่อว่าจะมีใครมารักเราได้จริงๆเราก็จะเลยหนีคนดีๆตลอด แต่พอเป็นคนเนี้ยเราไม่หนีแล้วเราเกิดความรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับเขาแบบถ้าเธอหนีแบบถ้าเธอ run away ไปที่ไหนเราก็จะ run away ไปกับเธอนึกออกปะเธอไปส่ง
ส่งของก็ขอไปด้วยเธอไปเติมน้ำมันคืออยากอยู่กับเขาทุกช่วงเวลาอะไรประมาณนั้น มันเกิดเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย อืมเอ่อก็เลย แต่ว่าจุดจบแบบจบจริงๆอ่ะก็คือหลังจากที่เขา unfollow IG ไปอ่ะผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณต้นเดือน ไม่ใช่ต้นกลางเดือนมกรานี่แหละ เราก็ทักไปขอโทษเขา จริงๆแล้วมันเรายังประหลาดใจตัวเองเลยนะว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้น คือมันดูไม่ใช่เราเลยอะแต่ก็คืออย่างที่บอกว่ามนุษย์เราอะมันเปลี่ยนไปทุกวันเนาะเราก็มีการเติบโตขึ้นแล้วก็รู้จักที่จะวางศักดิ์ศรีตัวเองลงบ้าง ความรักทำให้คนตาบอด โอเค ใช่เลย นั่นแหละแล้วก็ทักไปขอโทษเขาแล้วตอนนั้นอ่ะ มันก็ยังมีบางแวบนะ มันก็ยังมีบางแวบที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจะทักไปจริงเหรอมันเสียศักดิ์ศรีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกด้านหนึ่งอะนางฟ้า นางฟ้าบอกว่า แต่เขาสมควรได้รับคำขอโทษนะเขาดีกับเราขนาดนี้อะเขาสมควรได้รับมันอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคทักไปขอโทษไม่ว่าเขาจะตอนนั้นคิดแค่ว่าไม่ว่าเขาจะตอบไหมหรือว่าเขาจะบล็อกเราเลยหรือเปล่า เราก็ยังได้ทำในส่วนของเราแล้ว เราก็ยังได้ขอโทษแล้วและเขาก็สมควรได้รู้ว่าเราเสียใจนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ได้คุยกันนู่นนั่นเปิดใจกัน แล้วตอนนี้ก็เขาก็บอกว่าแบบก็อยากให้เป็นเพื่อนกัน เพราะว่าโลกนี้มันแคบ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะได้กลับมาเจอกันหรือเปล่า แต่ขอพูดหน่อยว่าคนที่พูดแบบเนี้ยไม่เคยได้กลับมาเจอกันเลย เหมือนเพลงพบกันใหม่ของ Holy Cat นะครั ใช่ บ นะคะ บอกว่าจะพบกันใหม่ แต่ความจริงจะ ไม่ได้ ไม่ พ พ บบ กั กัน น อี อี ก ก ยกเว้นนะครับ นี่ปิดเทอมเมื่อไหร่ ปิดเทอมเดือนพฤษภาค่ะ ถ้าคือตอนนี้เขาอยู่ฟินแลนด์ถูกไหม ใช่ ถ้าเก็บเงินทัน ไปไม่ได้ เพราะว่าปิดเทอมนี้ต้องไปอเมริกา ต่อเครื่องฟินแลนด์ไหม โอ๊ย เอ้ย ไม่มีวีซ่าเชงเก้น ก็ทำนี่ไง ก็คือก็คุยกับแม่แล้วแม่บอกว่า คือแม่เราอะรู้ว่าเราชอบผู้หญิงมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ แล้วเวลาที่เราชอบใครอะเราก็จะบอกแม่ตลอด แล้วแม่ก็บอกว่าโอเคเข้าใจได้ ถ้าเกิดว่ากลับมาจากอเมริกาแล้ว ยังอยากไปฟินแลนด์อยู่ก็ไปได้ เพราะยังไงก็มีญาติอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ขอให้ได้ไปแล้วกันนะ ขอบคุณนะคะ คือคนนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะซัพพอร์ตเตอร์ตัวจริงของเรื่องราวความรักเราเลย ไม่ว่าเราจะชอบใครคนนี้ก็ขอให้สมหวังนะขอให้สมหวังนะตลอด ก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าความรักกว่าจะเจอมันก็ยากอะนะ อ่า ถ้ายิ่งถ้าเพื่อนมันเจอเนี่ยคนที่แหกโค้งแบบเนี้ย โหถ้าไม่รีบแบบว่าเคลมไว้อะไม่รีบแบบว่า พูดให้มันชัดเจนอะ ใช่ อนาคตอาจจะเสียใจกว่านี้อาจจะแบบ อุ้ย อาจจะแบบ10 ปีอะไรแบบนี้ไม่นั่งคุยกันแล้วแบบวันนั้นไม่น่าเลยเนาะแล้วแบบ ใช่ อืม คือรู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้เนาะอย่างที่ ใช่ เขาพูดกัน รู้งี้แบบ พูดตรงๆกับเขาดีกว่า คือฟังไปด้วยก็คือแบบ อืม ทุกครั้งเลยตั้งแต่ช่วงนั้นแรกๆตอนนั้นที่มันแบบมานั่งร้องไห้เนี่ย ก็คือไอเราก็คืออินไปด้วยก็คือซึมไปด้วยเลย อืม อาบน้ำไปเปิดโพลีแคทไปเนี่ย แต่ก็ถือว่าจบด้วยดีในระดับหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย โอเคก็เนี่ยนั้นว่าที่คุยกันมาเนี่ย ไม่ใช่ส่วนตัวนิดหน่อยแล้วนั้นว่าส่วนตัวมากๆเลย แต่ว่า แต่ ฟิก ขอ กี้ บอกไว้เลยนะคะ ว่าฟริกกี้วันหนึ่งต้องได้ไปดูแสงเหนือ แต่ไม่ต้องเป็นฟินแลนด์ก็ได้เนาะ ใช่สวีเดนก็ได้นะ เออ รัสเซียแคนาดาก็ได้ไหม อืม เห็นไหม ไปแบบเอาแสงใต้ได้ไหม โอ้ยมีเหรอ นี่มันมีไหมเหรอ แสงใต้ ไม่รู้ ไม่รู้ ใครรู้นะคะ คอมเมนต์เอาไว้ข้างใต้นะคะ ว่าแสงใต้มีจริงหรือเปล่า เผื่อฟิกกี้จะแอบไปตอบ ใช่ เจอร่าง variant ของฟริกกี้ไปตอบ ก็เราก็คุยกันมาสักพักแล้วเนาะ อ่า รู้เยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่อีพีนี้ไม่ได้รู้น้อยนะ รู้เยอะเลย ชีวิตรักอะไรเราจะถามเป็นพิธีนึงแล้วกันว่าแบบอาหารโปรด อาหารโปรดเหรอคะ เรา เฮ้ย พูดได้เหรอพี่จี้หนูสามารถพูดได้ถึงขั้นไหน จริงๆแล้วอาหารโปรดคือเป็นคนชอบอาหารไทยค่ะ ชอบกินอาหารไทย ก็อย่างเช่นต้มยำกุ้งก็ชอบส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างโอ้ยหิวเลยไม่ได้กินข้าวเช้ามา ประมาณนั้นค่ะเป็นคนติดอาหารไทยมากๆ ตอนไปอเมริกาก็เลยลำบาก เพราะว่าอาหารเขาไม่ได้มีรสชาติใกล้เคียงอะไรความเป็นไทยเลย ถ้าเป็นพวกแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะค่อนข้างชอบกินวอดก้า เพราะว่าเราอะเป็นเด็กรัฐศึกอย่าง เป็นเรียนรัฐศึกษาเนาะก็แบบได้เรียนเกี่ยวกับพวกนี้เยอะรับวัฒนธรรมเขามาอาจารย์รัสเซียสอนตอนรัสเซียสอน
อาจารย์รัสเซียสอนเนี่ยเขาก็สอนว่าสอนด้วยว่าประโยคที่ว่าฉันกินวอดก้าพูดว่ายังไงอะไร อ๋อ อย่างเงี้ย อ๋อนึกว่าอาจารย์ชวนดื่มวอดก้า ว้า ด้วย ย มาสิ ก็มาเลยสิคะ ส่งให้อาจารย์ดูได้ไหม วอดก้ามาเจอยาดองหน่อยเป็นไงล่ะ นี่คือแบบว่าฟิกกี้นี่คือกินวอดก้าเหมือนเมืองไทยเราไม่พออะ อืม เออ ก็อยากให้ร่างกายอบอุ่นมากกว่านี้ ค่ะความอุ่นจะเข้าไปแล้วเขาอยู่ฟินแลนด์ก็เลยต้อง โอ๊ย หนีไปจากตรงนี้ได้หรือยัง ก็วันนี้ก็มีความสุขสนุกมากเลยที่ได้มาคุยกับ อืม ฟิกกี้ แล้วก็แอบเผาบางเรื่องให้คนฟังนะครับ ก็คือ เผาเยอะมาก ฟิกกี้เขาก็มาเปิดอะไรเยอะมากใน EP นี้นะครับ ตั้งแต่ ใช่ เปิดหน้ายัน เปิดเรื่องความรักที่ไม่สมหวัง ใช่ ยังไม่สมหวังนะครับ คิดว่ายังมีโอกาสอยู่อีกเหรอ ก็ถ้าแม่บอกว่ากลับจากอเมริกาที่อยากไปก็ โอ้ยป่านนั้นเขามีแฟนไปแล้วมั้ง ใครจะไปรู้ล่ะ โอเค you never know เนาะ ใช่ อืม ก็นั่นแหละครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะอิ่มเอมกับ EP นี้นะครับ ผมว่าเดี๋ยว EP นี้แบบว่า ข้อมูลแน่นมาก หวังว่าเกร็ดอะไรที่ฟิกกี้พูดไป คนฟังจะได้รับเนาะจะแบบพอ ๆ ความอิ่ม ได้ เอ รั ม บ ใจ สารที่ ได้ วิก พอ กี้จะสื่อบ้าง อ่า อย่างเช่นมาเรื่องself loathing ความเกลียดตัวเองอะไรที่เป็นจิตวิทยาต่างๆ คือจริงๆเรามีแพชชั่นกับเรื่องนี้อยู่แล้ว เวลาพูดถึงก็ จริงๆ คือทักมาคุยในทวิตได้นะคะ มีเรื่องอะไรที่อยากปรึกษาอะไรในเชิงของจิตวิทยาเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบขอกำลังใจอะไรเงี้ยเราอาจจะเป็นคนให้กำลังใจไม่เก่งเท่าไหร่ แต่เราสามารถช่วยวิเคราะห์ได้ว่าทำไมสถานการณ์ถึงเป็นแบบนี้ทำไมผู้คนถึง react ต่อสถานการณ์นี้แบบนี้ประมาณนั้น โอเคงั้นสุดท้ายนี้มาฝากผลงานอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะที่ on air อยู่ใน read อะไรก็มีdouble ganger hashtag zoe ไม่มีแฟดนะคะ แล้วก็ที่เปิดพีอยู่เป็น seven patients Snow White กับคนไข้ทั้ง 7 ค่ะ แล้วก็อันนี้แอบพูดแบบยังไม่เคยไปพูดที่ไหนมาก่อนเลยนะ โอเค กำลังจะมีผลงานที่เขียนร่วมกับนักเขียนอีก 2 คนค่ะ ถ้าใครอาจจะเคยเห็นสปอยกันบ้างแล้วใน Twitter นะคะ เอาขอสปอยตรงนี้ว่าจะมีไทย จีน อเมริกาค่ะ ไปคิดกันเอาว่ามีนักเขียนคนไหนบ้าง พี่กลางใช่ไหมพี่กลาง ใช่ใช่ พี่กลางน้องเล็ก พี่ใหญ่ อาจจะพอเห็นกันบ้างแล้วแหละเพราะนั้นก็เคยเห็นมาบ้าง ใช่ค่ะ แก๊งกุมารนะคะจำไว้ว่ากุมารจะรวย โอเค นี่คือส่วนเล่มอื่นๆ ที่ได้พูดกันไปใน EP นี้นะครับ ก็หาซื้อทั้งหมดได้ที่ Lily House ใช่ค่ะ คนไข้ทั้ง 7 อาจจะยังไม่ได้วางขาย หรือว่าตอนนี้อาจจะวางแล้ว เอาเป็นว่าสามารถดูได้ว่า Lily House ตอนนี้เปิดพีคนไข้ทั้ง 7 อยู่หรือยัง แต่ว่าจะมีสต็อกเอาไว้ที่ Lily House แน่นอนค่ะ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือซื้อได้หมดเลย แล้วก็ อืม ถ้าซื้อที่ Lily House อย่างเงี้ยถ้าสมมุติซื้อแบบว่าเล่มสวีททั้ง 3 เล่มอย่างเงี้ยก็คือจะได้รับแต้ม อ่าฮะ ยิ่งเขาซื้อถึงจริงก็ได้รับแต้มสะสมแต้มไปเรื่อยๆก็จะได้ส่วนลดนะครับ แล้วก็ worldwide shipping ด้วยนี่ใช่ไหม ใช่ อยู่ฟินแลนด์ก็ซื้อได้ใช่ไหม ก็ส่งให้ได้ โอเค ฮ่องกงก็ส่งได้นะครับ โอ้ย บ้าเหรอ พูดอะไรอ่ะ เพราะแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวพิกกี้เขาจะแบบว่าโดนล้วงความลับไปเยอะกว่านี้ โอเคค่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ